สวัสดีครับอาจารย์ A PMI Academy Pro นะครับสำหรับ EP นี้นะครับจะเป็น EP ที่2นะครับว่ากันด้วยเรื่อง process group นะฮะต่างๆซึ่งผมเชื่อว่าไอตัว process group เนี่ยมันเป็น knowledge ที่สำคัญนะครับที่จะช่วยให้คุณเข้าใจในเรื่องของการทำข้อสอบ PMP ได้มากขึ้นนะครับเรามาดูซิว่าในหัวข้อต่อไปนี้นะครับมันก็คือจะหัวข้ออะไรนะครับสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปอาจารย์ A Channel นะครับครั้งแรกก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องอาจารย์ A Channel นะครับในหัวข้อ EP ที่2นะครับเราจะมาว่ากันในเรื่องของความสำคัญของการจัดการโครงการนะครับหรือ importance of project management ซึ่งถือว่ามีความสำคัญอย่างมากนะครับดังนั้นเวลาเราจะเรียนในเรื่องของ project management เนี่ยเราต้องเข้าใจความสัมพันธ์มันก่อนเรามาดูซิว่าไอ้ตัวความสำคัญของ project management คืออะไรอันอย่างแรกนะครับไอ้ตัว project management นะครับมันก็คือการประยุกต์ใช้ความรู้แล้วก็ทักษะเครื่องมือต่างๆนะครับแล้วก็เทคนิคในการทำตัว project activity หรือกิจกรรมโครงการเพื่อตอบสนองความต้องการของโครงการนั่นเองนะครับถือว่าสำคัญนอกจากนั้นเนี่ยไอตัว project management เนี่ยนะครับก็สามารถทำได้โดยการใช้การ apply application ที่เหมาะสมนะครับการรวมกระบวนการจัดการโครงการนะครับที่เราระบุไว้นะสำหรับโครงการนะเขาเรียกว่า project management process เราจะดูซิว่าไอตัว49 process มันมีอะไรบ้างอันสุดท้ายนะครับการจัดการโครงการหรือ project management เนี่ยนะครับก็ช่วยให้องค์กรเนี่ยสามารถที่จะ execute โครงการหรือดำเนินโครงการได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็มีประสิทธิผลนะครับอันนี้คือว่าสิ่งสำคัญเลยนะครับโดยที่ตัวการจัดการโครงการเนี่ยถ้าเราจัดการโครงการอย่างมีประสิทธิภาพนะครับมันก็จะช่วยให้ไม่ว่าจะเป็นบุคคลโปรเจกต์แมเนเจอร์หรือองค์กรไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนต่างๆเนี่ยให้สามารถที่จะทำอะไรได้บ้างครับบรรลุวัตถุประสงค์ทางธุรกิจความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในโครงการว่าจะเป็น client supplier อะไรต่างๆเราสามารถที่จะคาดเดาได้มากขึ้นก็คือ predict เพราะว่าเราเก่งเรื่อง management เนี่ยเราสามารถทำนายว่าโครงการจะเสร็จแล้วดีเลย์อะไรยังไงบ้างแล้วเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จนะครับนี่แค่เพิ่มโอกาสนะครับไม่ใช่ว่าประสบความสำเร็จ 100% นะครับขึ้นอยู่กับการนำไปใช้แล้วก็อาจจะต้องเราสามารถที่จะ deliver ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมในเวลาที่เหมาะสมด้วย product ก็ต้องถูกใจเขาแล้วก็ถูกเวลาด้วยนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ย project management เนี่ยก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆได้แล้วก็สอดคล้องกับความเสี่ยงในเวลาที่เหมาะสมด้วยเห็นไหมครับเนี่ยมันมีความเสี่ยงเราก็ต้องพยายามทำให้เหมาะสมนะฮะเพิ่มการใช้ทรัพยากรขององค์กรให้เหมาะสมนะฮะ optimize มันมีประโยชน์หลายอย่างมากเลยนะครับนอกจากนั้นนะครับเราก็จะสามารถที่จะ identify ก็คือระบุได้ว่าเราสามารถที่จะ recover หรือกู้คืนหรือแม้กระทั่งเรายุตินะฮะโครงการที่ล้มเหลวก็ได้เราก็จะต้องทำการด้วยการ manage ข้อจำกัดไม่ว่าข้อจำกัดทางด้าน scope quality เรื่องเวลา cost หรือไม่ก็ทรัพยากรต่างๆเราก็ต้องพยายามที่จะบาลานซ์ไอ้ constraint ต่างๆเนี่ยอะไรต่างๆนะที่มันมีอิทธิพลในข้อจำกัดของโครงการขอบเขตที่เพิ่มมากขึ้นมันก็ต้องเพิ่มเรื่องเวลาเพิ่มเรื่องคอร์สด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าเพิ่มสโคปอย่างเดียวนะสโคปคีปไม่ได้โปรเจกต์ก็ดีเลย์แล้วก็จะต้องมีการจัดการการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่ดีขึ้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัว effective อย่างมากนะครับเวลาเราบริหารโครงการอย่างมีประสิทธิภาพนะก็จะช่วยให้มันดีขึ้นนะครับเรามาดูฝั่งตรงกันข้ามดีกว่านะครับในขณะเดียวกันนะครับถ้าเราสมมุติว่าเรามีการจัดการโปรเจกต์ค่อนข้างที่จะไม่ได้เรื่องเลยนะ poorly managed เนี่ยมันก็จะทำให้โปรเจกต์มีอะไรเกิดขึ้นนะส่งผลให้กับ miss deadline นะฮะส่งมอบไม่ทำตามเวลา cost overrun เพิ่มมากขึ้น quality ก็ห่วยนะฮะเราก็ต้องมีการ rework มากขึ้นเสียเวลามากขึ้นเสีย cost มากขึ้นซึ่งไอตัวโปรเจกต์เนี่ยเราก็ไม่สามารถที่ control ได้ว่าเฮ้ยไอที่มันขยายไปอ่ะมันเกิดจากอะไรเพราะเรา manage ไม่ดีเห็นไหมครับเราก็อาจจะแบบส่ง deadline quality miss deadline quality ไม่ดี rework ก็จะทำให้สูญเสียเรื่องชื่อเสียงในองค์กรนะฮะอาจจะเป็น blacklist ก็ได้แล้วก็ลูกค้าไม่พอใจนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่าไม่ประสบความสำเร็จนะฮะในตามวัตถุประสงค์นะ failure นะครับซึ่งทำให้โปรเจกต์เนี่ยที่เราต้องการเอาชนะแสดงว่า poorly management เนี่ยก็ถือว่าสำคัญเห็นไหมดังนั้นเนี่ยเรามาเรียน project management น่ะก็คือเพื่อที่จะช่วยให้ manage โครงการได้ดีขึ้นแล้วก็เพิ่มโอกาสในการ success มากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยเรามาดูซิว่าไอความสำคัญของ project management เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างโดยทั่วไปนะครับไอตัวโครงการเนี่ยถือว่ามันเป็นวิธีสำคัญในการสร้าง value หรือคุณค่า
ให้ประโยชน์ในองค์กรซึ่งแน่นอนว่าในสภาพแวดล้อมทางธุรกิจในปัจจุบันเนี่ยผู้นำองค์กรเนี่ยจำเป็นต้องสามารถจัดการได้ด้วยงบประมาณที่จำกัดระยะเวลาที่สั้นลงการขาดแคลนทรัพยากรและเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วดังนั้นการจัดการโครงการเนี่ยจึงถือว่ามีความสำคัญอย่างมากนะครับโดยตัวสภาพแวดล้อมทางธุรกิจเนี่ยมันเป็นแบบไดนามิกครับเปลี่ยนแปลงไปด้วยอัตราการเปลี่ยนแปลงที่เร่งนะฮะตัวขึ้นนะรวดเร็วมากดังนั้นเนี่ยเพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขันในทางเศรษฐกิจโลกบริษัทต่างๆต้องหันมาใช้การจัดการโครงการเพื่อส่งมอบมูลค่าทางธุรกิจอย่างสม่ำเสมอนะครับซึ่งไอตัวความสำคัญของ Project Management มันก็คือการจัดการโครงการนะฮะต้องเน้นที่มีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลควรได้รับการพิจารณาว่าเป็นความสามารถเชิงกลยุทธ์ภายในองค์กรด้วยเพื่อให้องค์กรสามารถที่จะเชื่อมโยงผลลัพธ์ของโครงการเข้ากับเป้าหมายทางธุรกิจเห็นไหมครับแข่งขันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นในตลาดของตนเองนะครับนอกจากนั้นเนี่ยตอบสนองผลกระทบในการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมทางธุรกิจในโครงการนะครับได้มีการปรับแผนจัดการโครงการอย่างที่เหมาะสมนะครับอันนี้ถือว่าสำคัญนะครับและยังนอกจากคือซัสเทนองค์กรนะครับก็คือให้องค์กรเนี่ยสามารถอยู่ได้ด้วยนะครับโดยที่ไม่มีผลกระทบเรื่องการเปลี่ยนแปลงในนั้นความสำคัญของ Project Management เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดต่อไปนะครับเรามาดูความสัมพันธ์ระหว่าง Project โปรแกรม Portfolio และ Operation Management นะฮะมันเป็นยังไงถ้าเรามองจากภาพกลยุทธ์ขององค์กรเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะเห็นไหมมันจะอยู่ on top อยู่ด้านบนเลยดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะมีกลยุทธ์ในองค์กรเนี่ยเราก็จะต้องมีตัวPortfolio มันก็คือพวก business unit ทางด้าน renewable energy oil and gas industry หรือแม้แต่ทั้งเรื่อง manufacturing อันนี้พวกนี้ถือว่าเป็น portfolio เพราะว่าเราจะวัดผลด้วยการที่ return จากการลงทุนว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์โดยตัว portfolio นี่ถือว่าเป็นตัวสูงสุดแล้วตัว portfolio เนี่ยนะครับอาจจะเป็นยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นตัว managing director เขาก็ต้องการที่จะให้องค์กรเนี่ยขยายธุรกิจไปเยอะๆดังนั้นเขาก็จะต้องมีโปรแกรมอะไรบ้างที่จะตอบสนองการลงทุนต่างๆอาจจะมีโปรแกรม B โปรแกรม A ต่างๆนะครับนอกจากนั้นยังมีพอร์ตโฟลิโอซับพอร์ตโฟลิโอต่างๆเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยพอร์ตโฟลิโอจะอยู่สูงสุดแล้วโปรแกรมจะอยู่ใต้แล้วในโปรแกรมเนี่ยนะครับโปรแกรมเนี่ยไม่สามารถที่จะทำเดี่ยวๆกับโปรเจกต์อย่างเดียวเห็นไหมฮะคุณสังเกตนะครับโปรแกรม A เนี่ยมันจะต้องมีโปรเจกต์2โปรเจกต์ทำงานร่วมกันโปรแกรม B1 เห็นไหมมีโปรเจกต์2อย่างน้อย2โปรเจกต์ร่วมกันแล้วก็มี benefit ร่วมกันโปรแกรมเนี่ย C อาจจะมี2โปรเจกต์แล้วก็ลิงก์ถึง operation นะครับดังนั้นเนี่ย operation เนี่ยก็จะส่งมอบให้การลงทุนในเรื่องของตอบโจทย์ทางองค์กรนะกลยุทธ์ขององค์กรส่วนโปรเจกต์เนี่ยก็จะเป็นเดี่ยวๆแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือมันมีการแชร์รีซอสนะครับร่วมกันได้โคเดอร์ร่วมกันดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการดูภาพรวมและความสัมพันธ์ให้เข้าใจโดยที่การดูโครงการโปรแกรมต่างๆเนี่ยจากมุมมองขององค์กรมันจะเป็นยังไงบ้างโดยเขาบอกว่าโปรแกรมแล้วก็ตัวการจัดการโปรแกรมและโครงการจะให้ความสำคัญกับการทำโปรแกรมนะฮะโครงการที่ถูกต้องก็คือทำตามขั้นตอนที่ถูกต้องในขณะเดียวกันพอร์ตโฟลิโอเนี่ยก็จะมุ่งเน้นไปการทำโครงการโปรแกรมที่ถูกต้องเช่นกันอันนี้ก็ถือว่ามันเป็นความสำคัญอย่างหนึ่งนะครับเหมือนพอร์ตโฟลิโอก็เหมือนว่า do the right thing ก็คือทำในสิ่งที่ถูกต้องในขณะนี้ถ้าเราทำอุตสาหกรรมทางด้านพลังงานที่เป็นพวกออยล์เป็นพวกถ่านหินเนี่ยก็ถือว่าไม่ใช่ละมันก็คือเป็นสิ่งที่ wrong thing นะครับดังนั้นต้อง right thing นะพอร์ตโฟลิโอต้องเลือกในสิ่งที่ถูกต้องส่วนตัวโปรแกรมโปรเจกต์ก็คือทำตามขั้นตอนที่ถูกต้องนะครับมันก็จะมีความแตกต่างกัน2ประเด็นหลักๆอย่างนี้นะครับเรามาดูตัวภาพรวมเปรียบเทียบของพอร์ตโฟลิโอการลงทุนโปรแกรมและโครงการนะครับอย่างที่อธิบายไว้หน้าที่แล้วนะครับอันนี้ก็จะลงดีเทลในแต่ละส่วนเรามาดูนะครับ Organization Project Management นะครับก็คือเราจะ manage โครงการในองค์กรเนี่ยเขาเรียกว่า OPM ยังไงบ้างเรามาดูคำ definition หรือว่าคำนิยามกันเลยดีกว่าของโปรเจกต์เนี่ยมันก็คือโครงการก็คือความพยายามชั่วคราวที่จะดำเนินการเพื่อสร้างผลิตภัณฑ์บริการหรือผลลัพธ์ที่ไม่เหมือนใครนะครับอันนี้คือคำนิยามของโปรเจกต์ส่วนโปรแกรมเนี่ยมันก็คือกลุ่มของโครงการที่เกี่ยวข้องโปรแกรมย่อยๆและกิจกรรมของโปรแกรมที่ได้รับการจัดการในลักษณะที่จะต้องมีการประสานกันเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ที่ไม่สามารถหาได้จากการจัดการทีละรายการก็คือเราไม่สามารถ manage project อย่างเดียวได้นอกจาก portfolio สามารถทำได้นะครับถ้าดูจากหน้านี้เห็นไหม portfolio เนี่ยสามารถ manage เดียวๆยกตัวอย่างเช่นเรื่อง project เรื่อง CSR เพื่อที่จะให้ลูกค้าเข้าใจว่าโครงการเราทำไปเพื่ออะไรเนี่ยอาจจะเดียวๆได้นะจ้างคนทำ EIA นะครับประชาวิจารณ์เนี่ย
ก็ได้นะครับแต่โปรแกรมเนี่ยไม่สามารถต้องทำ2อย่างส่วนคำนิยามของพอร์ตโฟลิโอนะครับมันก็คือตัวพอร์ตโฟลิโอก็คือชุดของโครงการโปรแกรมพอร์ตโฟลิโอย่อยสับพอร์ตโฟลิโอนะครับมันมีการดำเนินงานที่จัดการเป็นกลุ่มเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์เห็นไหมครับเขาก็จะต้องมีการจัดตัวเนี่ยว่าไอตัวพอร์ตโฟลิโอเนี่ยประกอบไปด้วยโปรแกรมอะไรโปรเจกต์อะไรเพื่อให้ตอบโจทย์ทางองค์กรนะครับถือว่าเป็นไฮเลเวลนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นคำนิยามเรามาดูในแง่ของตัวสโคปหรือขอบเขตกันดีกว่าตัวโปรเจกต์เนี่ยโครงการได้กำหนดขอบเขตนะวัตถุประสงค์มีรายละเอียดมากขึ้นเรื่อยๆตลอดวงจรชีวิตหรือโปรเจกต์ไลฟ์ไซเคิลของโครงการนะบางทีมันมีข้อมูลใหม่มาแล้วก็ค่อยๆทยอยทำกันไปในตามสโคปนะถ้าสโคปมันเพิ่มจากเดิมก็มีการเชงรีเควสนะครับส่วนขอบเขตของโปรแกรมเนี่ยก็ครอบคลุมขอบเขตของส่วนประกอบของโปรแกรมเนี่ยเขาเรียกคอมโพเนนต์ต่างๆนะครับโปรแกรมสร้างประโยชน์ให้องค์กรยังไงบ้างโดยทำให้แน่ใจได้ว่าไอ้ผลลัพธ์ของส่วนประกอบของโปรแกรมนั้นส่งมอบในลักษณะที่ประสานงานหรือเสริมกันเห็นไหมครับตัวนี้ขอบเขตของตัวนี้มันก็จะโปรแกรมก็จะมีแบบโปรเจกต์4กับโปรเจกต์5เนี่ยต้องเสริมกันนะมีประโยชน์ในโปรแกรมส่วนขอบเขตของตัวพอร์ตโฟลิโอนะครับมันก็จะเป็นลักษณะขอบเขตในองค์กรที่เปลี่ยนแปลงไปตามวัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์ขององค์กรนะครับถ้าสมมติว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์เนี่ยโปรแกรมโปรเจกต์มันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะฮะอันนี้สโคปค่อนข้างกว้างนะครับส่วนเชนคือการเปลี่ยนเนี่ยนะครับในโปรเจกต์เนี่ยโปรเจกต์แมเนเจอร์สามารถที่จะคาดหวังว่าไอ้ตัวเชนเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยหรือกระบวนการเนี่ยเราต้องมีการจัดการเชนควบคุมการเปลี่ยนแปลงแล้วต้องมีการอย่างควบคุมการเปลี่ยนแปลงอย่างเหมาะสมด้วยไม่งั้นถ้าเราไม่ควบคุมเชนที่เกิดขึ้นเนี่ยจะทำให้เวลามันเพิ่มขึ้นสโคปมันเพิ่มขึ้นส่วนตัวเชนในโปรแกรมก็จะต้องได้รับการจัดการในลักษณะที่ยอมรับและปรับเปลี่ยนตามความจำเป็นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการส่งมอบผลประโยชน์เนื่องจากส่วนประกอบของโปรแกรมเนี่ยคอมโพเนนต์ต่างๆเนี่ยจะให้ผลลัพธ์หรือเอาต์พุตเนี่ยมันเป็นยังไงต้องตอบโจทย์ต้องเชงเพื่อให้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นส่วนตัวการเชงในพอร์ตโฟลิโอเนี่ยพอร์ตโฟลิโอผู้จัดการพอร์ตโฟลิโอเนี่ยจะต้องมีการติดตามการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องในสภาพแวดล้อมภายในและภายนอกที่กว้างขวางขึ้นนะครับอันนี้จะเป็นลักษณะของไฮเลเวลมากขึ้นนะครับก็คือดูในแง่ของเชิงธุรกิจว่ามันมีผลกระทบต่อโปรแกรมและโปรเจกต์ยังไงก็มีการปรับเปลี่ยนกันไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวการเปรียบเทียบในภาพรวมนะครับเรามาดูการเปรียบเทียบในแง่ต่างๆนะครับเช่นในการวางแผนหรือ planning ผู้จัดการโครงการเนี่ยค่อยๆอธิบายรายละเอียดข้อมูลระดับสูงนะจาก high level ลงในแผนโดยละเอียดตลอดจนวงจรชีวิตของโครงการนะครับอันนี้คือการวางแผนนะครับส่วนในการวางแผนของตัวโปรแกรมเนี่ยก็คือจะได้รับการจัดการโดยแผนระดับ high level ที่ติดตามว่ามันเกี่ยวข้องซึ่งกันและกันความคืบหน้าของส่วนประกอบของโปรแกรมคอมโพเนนต์ต่างๆเป็นโปรเจกต์ย่อยเนี่ยแผนโปรแกรมเนี่ยยังใช้เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนในระดับส่วนประกอบอีกด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวโปรแกรมส่วนตัวพอร์ตโฟลิโอในการวางแผนเนี่ยนะครับมันก็จะพยายามที่จะสร้างและก็รักษากระบวนการที่จำเป็นและสื่อสารที่เกี่ยวข้องกับพอร์ตโฟลิโอโดยรวมนั่นเองถัดไปนะครับในแง่ความแตกต่างในด้านการจัดการหรือ management ในแง่ของผู้จัดการโครงการเนี่ยจัดการทีมโครงการให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามโครงการนะฮะ manage project team ส่วนโปรแกรมก็ต้องได้รับการจัดการโดยผู้จัดการโปรแกรมนะโปรแกรม manager ที่ต้องรับรองว่าผลประโยชน์ของโปรแกรมจะถูกส่งตามที่คาดไว้โดยการประสานงานกิจกรรมของส่วนประกอบของโปรแกรมต่างๆนะฮะคอมโพเนนต์คือโปรเจกต์ย่อยๆต่างๆนั่นเองส่วนตัว Portfolio Manager นะครับผู้จัดการ Portfolio เนี่ยก็ต้องจัดการหรือประสานงานเจ้าหน้าที่จัดการ Portfolio เจ้าหน้าที่โปรแกรมและก็โครงการที่อาจมีความรับผิดชอบในการรายงานใน Portfolio รวมนะครับก็ต้องพยายามประสานงานกันไปนะฮะในการ Management นะครับส่วนการตรวจสอบหรือมอนิเตอร์เนี่ยโปรเจกต์แมเนเจอร์ต้องมอนิเตอร์แล้วก็ควบคุมงานการผลิตโครงการนะไม่ว่าเซอร์วิสหรือผลลัพธ์ของโครงการเนี่ยดำเนินการที่ผลิตออกมาให้ได้อย่างเหมาะสมนะครับส่วนตัวผู้จัดการโปรแกรมนะโปรแกรมแมเนเจอร์ก็จะต้องมีการติดตามความคืบหน้าว่าไอ้ส่วนประกอบของโปรเจกต์ย่อยๆในโปรแกรมเนี่ยให้แน่ใจว่าสามารถบรรลุเป้าหมายกำหนดการงบประมาณประโยชน์โดยรวมของโปรแกรมด้วยส่วนพอร์ตโฟลิโอผู้จัดการพอร์ตโฟลิโอเนี่ยต้องติดตามการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์เห็นไหมเน้นที่กลยุทธ์และการจัดสรรทรัพยากรโดยรวมผลการดำเนินงานและความเสี่ยงของตัวพอร์ตโฟลิโอนั้นๆนะครับเนี่ยเห็นนะภาพมันจะกว้างแล้วก็ลดหลั่นกันไปนะแต่ในขณะนี้เราเป็นโปรเจกต์แมเนเจอร์เราก็ต้องเข้าใจโปรแกรมแล้วก็พอร์ตโฟลิโอด้วยก็จะทำให้เรามีการ manage โปรเจกต์อย่างเป้าหมายและทิศทางนะครับเอาเรามาดูความสำเร็จหรือ success ในแต่ละส่วนประกอบดีกว่าความสำเร็จใน
ในโปรเจกต์เนี่ยก็จะวัดคุณภาพของผลิตภัณฑ์ในโครงการทันเวลาไหมปฏิบัติตามงบประมาณไหมแล้วก็ระดับความพึงพอใจของลูกค้าไหมเนี่ยนี่คือการ success นะส่วนความ success ของโปรแกรมเนี่ยวัดจากความสามารถของโปรแกรมในการส่งมอบผลประโยชน์ที่ตั้งใจไว้ให้กับองค์กรแล้วก็ประสิทธิภาพและประสิทธิผลของโปรแกรมในการมอบผลประโยชน์เหล่านั้นหรือเปล่าส่วนตัวสุดท้ายตัว portfolio เนี่ยความสำเร็จวัดได้จากประสิทธิภาพการลงทุนโดยรวมนะฮะการสร้างผลประโยชน์ของพอร์ตโฟลิโอนะฮะ Return on Invest เป็นยังไงบ้างอันนี้ก็คือจะเป็นความแตกต่างก็หวังว่าคงจะเห็นภาพนะความแตกต่างระหว่างโปรเจกต์โปรแกรมและพอร์ตโฟลิโอนะครับก็จากที่สไลด์ที่ผ่านมานะครับเราก็จะเห็นเป็นเชิงคำอธิบายนะครับเราก็มาดูซิว่าไอตัวโปรแกรม Management เนี่ยจริงๆแล้วมันประกอบไปด้วยอะไรหลักๆก็คือโปรแกรม Management เนี่ยมันก็คือจะเป็นโปรแกรมอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยหลายๆโปรเจกต์จากรูปก็จะมีอยู่3โปรเจกต์แล้วก็อาจจะต้องมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวโปรแกรมเนี่ยเขาเรียกว่า author related work อะไรเงี้ยอาจจะเป็นเรื่อง training อะไรก็ตามก็ถือว่าเป็นโปรแกรมอย่างหนึ่งซึ่งไอตัวโปรแกรม management นะครับมันก็คือการประยุกต์ใช้ความรู้ทักษะแล้วก็หลักการกับโปรแกรมเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของโปรแกรมเพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์และการควบคุมที่ไม่สามารถหาได้จากการจัดการส่วนประกอบของโปรแกรมทีละรายการก็คือไม่อนุญาตให้ manage ด้วยตัวเดียวนะครับโปรเจกต์เดียวนะซึ่งไอโปรเจกต์พวกนี้เขาเรียกว่าโปรแกรม component เรามาดูตัวโปรเจกต์ดีกว่าซึ่งไอตัวโปรเจกต์ management เนี่ยเราก็จะมุ่งเน้นไปที่อะไรที่มันมีการพึ่งพาระหว่างการภายในโปรเจกต์เขาเรียก dependency ประมาณนั้นนะครับเพื่อที่จะกำหนดแนวทางที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการจัดการโครงการนั่นเองโดยตัวการดำเนินการนะครับที่เกี่ยวข้องกับตัวโปรแกรมก็มันจะมีการพึ่งพาระหว่างกันในระดับโครงการอาจรวมถึงอะไรบ้างมันก็ต้องการทำโปรแกรมเนี่ยมันจะต้องสอดคล้องกับทิศทางขององค์กรหรือกลยุทธ์ที่ส่งผลต่อเป้าหมายและวัตถุประสงค์ของโปรแกรมและก็โครงการนั่นเองแล้วก็เราต้องพยายามที่จะ allocate หรือการจัดสรรว่าไอ้ขอบเขตของตัวโปรแกรมเนี่ยเป็นส่วนประกอบอะไรบ้างมีการจัดการเกี่ยวข้องกับ interdependency ก็คือการเกี่ยวข้องพึ่งพาระหว่างกันระหว่างตัวองค์ประกอบต่างๆของโปรแกรมนะครับเพื่อที่จะเซอร์วิสหรือบริการให้โปรแกรมได้ดีที่สุดอันนี้ถือว่าสิ่งสำคัญนอกจากนั้นนะครับการจัดการเนี่ยมันต้องมีการจัดการเรื่องความเสี่ยงของโปรแกรมในระดับโปรแกรมที่อาจจะส่งผลต่อกระทบหลายๆโครงการในโปรแกรมก็ได้นะครับอย่างเช่นรีซอสแบบขาดแคลนรีซอสเนี่ยก็ถือว่ากระทบต่อโปรแกรมได้เหมือนกันแล้วก็พยายามที่จะต้องแก้ไขข้อจำกัดข้อขัดแย้งที่ส่งผลกระทบต่อหลายๆโครงการภายในโปรแกรมมันมีหลายๆโปรเจกต์เนี่ยถ้าสมมุติว่ามันมีคอนสเตนต์เรื่องรีซอสเนี่ยมันก็มีผลกระทบต่อโปรเจกต์ซึ่งอยู่ในภายในโปรแกรมนั่นเองนะครับนอกจากนั้นเนี่ยมันก็จะต้องมีการจัดการในกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงภายในกรอบการกำกับดูแลที่ใช้ร่วมกันเราต้องมีการ manage change ดีนะครับเพราะว่าตัวโปรแกรมเนี่ยถ้ามันมีการเปลี่ยนขอบเขตขึ้นมามันก็จะส่งผลกระทบต่อโปรเจกต์ได้เหมือนกันพยายามที่จะจัดสรรงบประมาณให้กับหลายๆโครงการภายในโปรแกรมแล้วก็จะต้องรองรับผลประโยชน์จากโครงการว่ามีส่วนประกอบและองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นแอคชั่นอย่างหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับโปรแกรมนะครับเรามาดูภาพรวมของตัว Portfolio Management กันดีกว่านะครับตัว Portfolio Management เนี่ยมันก็หมายถึงตัวโครงการโปรแกรม Portfolio ย่อยนะครับเรียกว่า Sub Portfolio แล้วก็การดำเนินการที่จัดการเพื่อเป็นกลุ่มนะครับเพื่อที่จะให้บรรลุวัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์นั่นเองนะครับนะถ้าจากรูปก็จะเห็นแล้วเห็นไหมฮะ Portfolio ประกอบไปด้วยโปรแกรมหรือแม้กระทั่ง Sub Portfolio ก็ได้มีโปรเจกต์แล้วก็งานที่เกี่ยวข้องนะอาจจะเป็น CSR Project ก็ได้แล้วตัวโปรแกรมนะครับก็มันก็เหมือนสไลด์ที่ผ่านมานะครับโดยที่ตัววัตถุประสงค์นะของ Portfolio Management นะครับมันก็คืออะไรมันช่วยไกด์นะครับในการตัดสินใจในการลงทุนขององค์กรนั่นเองนะครับแล้วก็จะต้องมีการเลือกการผสมผสานระหว่างไอตัวโปรแกรมแล้วก็โปรเจกต์ที่เหมาะสมที่สุดเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์นั่นเองนอกจากนั้นวัตถุประสงค์ของเขาเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือต้องให้ความโปร่งใสในการตัดสินใจจัดลำดับความสำคัญของทีมและการจัดสรรทรัพยากรทางกายภาพที่เหมาะสมนะครับเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในการได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนที่ต้องการสุดท้ายนะครับพอร์ตโฟลิโอเนี่ยก็ถือว่าเป็นศูนย์รวมการจัดการโปรไฟล์ในเรื่องของความเสี่ยงโดยรวมขององค์ประกอบทั้งหมดนะครับเพราะว่าถ้าพอร์ตโฟลิโอมันมีความเสี่ยงเนี่ยมันก็จะส่งผลถึงความเสี่ยงของโปรแกรมและก็ความเสี่ยงของโปรเจกต์นั่นเองนะครับเรามาดูหัวข้อสุดท้ายนะครับก่อนจบคลิปตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า Operation Management ก็คือการจัดการว่าการดำเนินงานในโครงการเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างก็คือเราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับว่าตัว Operation Management มันเป็นการจัดการนะฮะการดำเนินงานเป็นพื้นที่ที่อยู่นอกเหนือขอบเขตของการจัดการโครงการอย่างเป็นทางการนะครับไม่เกี่ยวข้องกับตัวโปรเจกต์เลยเขาเรียก outside ของตัวสโคปของโปรเจกต์นะครับโดยที่ตัว Operation Management นะครับมันก็จะเกี่ยวข้องกับการผลิตสินค้าหรือว่าบริการอย่างต่อเนื่องนะเขาเรียกว่า ongoing
ongoing นะสมมติผลิตรถก็จะผลิตรถซ้ำๆรองเท้าก็ซ้ำๆแต่โปรเจกต์เนี่ยจะเป็น unique คือไม่ซ้ำซึ่งตัวนี้ก็คือจะช่วยให้มั่นใจได้ว่าการดำเนินการธุรกิจเนี่ยสามารถดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพโดยใช้ทรัพยากรที่เหมาะสมที่สุดซึ่งจำเป็นต่อการตอบสนองความต้องการของลูกค้านะครับอันนี้ก็ operation management เกี่ยวข้องกับการจัดการกระบวนการที่เปลี่ยนแปลงนะครับว่ามันอาจจะมีตัวปัจจัยนำเข้าหรือว่า input ยกตัวอย่างเช่นพวกวัสดุตัวส่วนประกอบต่างๆพลังงานแรงงานนะครับเพื่อที่จะให้เป็นผลผลิต product เป็นสินค้าแล้วก็บริการต่างๆอันนี้ก็คือ operation management นะครับเรามาดูซิว่าไอตัว operation management กับ project management มันมีความสลับซับซ้อนและแตกต่างกันยังไงโดยการเปลี่ยนแปลงในธุรกิจเนี่ยหรือการดำเนินงานขององค์กรเนี่ยอาจเป็นจุดสนใจของโครงการนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในการดำเนินธุรกิจเนี่ยอันเป็นผลมาจากการส่งมอบผลิตภัณฑ์หรือบริการใหม่ซึ่งไอตัว ongoing เขาเรียกว่าการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันจะอยู่นอกเหนือขอบเขตของโครงการ operation เนี่ยนอกเหนือจากโครงการอย่างไรก็ตามก็จะมีจุดตัดกันที่พื้นที่ทั้ง2ตัดกันเดี๋ยวดูซิว่ามันตัดกันยังไงซึ่งเขาบอกว่าไอตัวโครงการเนี่ยสามารถที่จะ interact กันเขาเรียกว่า intersect เนี่ยแหละตัดกันกับตัว operation เนี่ยมันก็มีจุดต่างๆในระหว่างไอตัววงจรชีวิตของผลิตภัณฑ์เขาเรียกว่า product life cycle ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเรามีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่อัปเกรดผลิตภัณฑ์ใหม่หรือขยายผลผลิตดังนั้นมันก็ต้องมีโปรเจกต์เขาเรียกว่า operation project expansion อะไรพวกนี้เนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ถ้าสมมุติว่าเรามีการปรับปรุงตัว operation นะครับในการกระบวนการในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่มีการเพิ่ม equipment ใหม่มีการรื้อมีการ demolish ต่างๆเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ซึ่งมันจะเป็นตัว intersect กันแล้วเมื่อสิ้นสุดของวงจรชีวิตของผลิตภัณฑ์หรือ product life cycle เนี่ยมันก็จบซึ่งตัวในแต่ละช่วงเนี่ยมันก็ต้องมีการปิดเฟสเขาเรียกโค้ดเอาท์เฟสต่างๆใน Operation อันนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างเรามาดูซิว่าไอตัวพอร์ตโฟลิโอโปรแกรมและโครงการเนี่ยต่างๆเนี่ยมันจะสอดคล้องหรือขับเคลื่อนโดยกลยุทธ์ขององค์กรนะครับแล้วก็มีความแตกต่างกันในวิธีในแต่ละส่วนมีส่วนช่วยในการบรรลุเป้าหมายเชิงกลยุทธ์อย่างไรก่อนอื่นเลยนะครับเราก็จะต้องเริ่มที่เขาเรียกว่าพอร์ตโฟลิโอแมเนจเมนต์เนี่ยก็คือจะต้องให้สอดคล้องกับกลยุทธ์ขององค์กรโดยการเลือกโปรแกรมหรือโครงการที่เหมาะสมจัดลำดับความสำคัญของงานและจัดหาทรัพยากรที่จำเป็นนะครับงั้นแสดงว่ามันเริ่มจาก organization strategy คือกลยุทธ์องค์กรและ portfolio ก็เลือกให้เหมาะสมแล้วการเลือกให้เหมาะสมเนี่ยมันก็ต้องมีการจัดการเรื่องโปรแกรมเขาเรียกว่าประสานองค์ประกอบของโปรแกรมกับช่วงโปรเจกต์ต่างๆนะครับแล้วก็ต้องมีการควบคุมว่าการพึ่งพาระหว่างกันเพื่อให้ได้ประโยชน์ตามที่ระบุเขาเรียกว่า interdependency นะฮะให้ได้ประโยชน์สูงสุดที่สุดนะครับสุดท้ายเนี่ยตัวโปรแกรมมันก็จะต้องมี project management คือการจัดการโครงการเนี่ยเพื่อให้บรรลุเป้าหมายและวัตถุประสงค์ขององค์กรนะครับมันก็จะไล่มาเป็นขั้นๆเนาะมันก็เริ่มแต่กลยุทธ์เสร็จมา portfolio มาโปรแกรมแล้วก็โปรเจกต์สุดท้ายนะครับเรามาเข้าใจดูซิว่าในองค์กรเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการจัดการเรื่องโปรเจกต์แมเนจเมนต์ยังไงถ้าเราดูตัววงรีเนี่ยสีเทาๆเนี่ยเขาถือว่าเป็นบรรยากาศในองค์กรทั้งหมดมันก็จะเริ่มจากอะไรมันจะเริ่มจากกลยุทธ์ขององค์กรก่อนว่าเราจะไปในเวไหนยกตัวอย่างเช่นตอนนี้บริษัทผมต้องการที่จะตีตลาดเรื่อง renewable หรือจะต้องการทำแพลตฟอร์มเนี่ยเป็นกลยุทธ์แล้วดังนั้นเขาก็จะคิดพอร์ตโฟลิโอเฮ้ยแล้วก็ต้องมีการตัดสินใจเรื่องการตัดสินใจเกี่ยวข้องกับความคุ้มค่าไหมเขาก็จะมีการเลือกโปรแกรมและโปรเจกต์แล้วก็ดูซิว่า result คือผลของการส่งมอบมันเป็นยังไงบ้างมัน impact ต่อธุรกิจไหมเขาเรียก business impact analysis แล้วตัว portfolio ก็ต้องรีวิวแล้วก็มีการปรับเห็นไหมมันก็จะเป็นวงรูปกันอย่างนี้นะครับปรับปุ๊บมันก็จะส่งต่อให้ operation แล้วก็ดูซิว่ามันมีความคุ้มค่าทางธุรกิจเนี่ยมันเกิดขึ้นหรือยังถ้ามันเกิดขึ้นหรือยังเนี่ยเราก็จะมี value performance analysis ก็ดูซิว่า value มันเกิดขึ้นไหมได้ผลประโยชน์ return on invest กี่เปอร์เซ็นต์ได้ความจงรักภักดีไหมแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไหมเนี่ยเขาก็จะมีการประเมินแล้วก็จะต้องมีการปรับกลยุทธ์ต่อไปนะครับอันนี้มันก็จะเป็นลักษณะของตัวบรรยากาศของในองค์กรนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับกับผู้ที่สนใจในเรื่องของ Project Management นะครับก็อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์ A Channel นะครับแล้วคลิปถัดไปนะครับก็จะไปเกี่ยวข้องกับตัว Project Life Cycle มันเป็นยังไงนะครับก็สำหรับคลิปนี้อาจารย์ A พิมพ์ Academy Pro ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ